อายุ1 เดือนแล้วนะครับเด็กๆชุดนี้เกิดวันที่24 ตุลานะครับวันนี้วันที่25 ตุลาอายุ1 เดือนแล้วนะครับนี้เสริมนมแพะนะครับฝึกให้กินอาหารส่วนคุณแม่ก็อยู่ทางโน้นน้องหมาอเมริกันนิกิตะนะครับทั้งหมด6 ตัวเมีย3ตัวผู้3นะครับอันนี้ติดจองหมดแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอเมริกันอากิตะนะครับรอลุ้นคลอดต่อไปนะครับเร็วๆนี้ภายในอาทิตย์นี้นะครับก็คลอดแล้วครับเดี๋ยวจะนำเสนอให้ดูนะครับก็จะเอาวางทิ้งไว้จนกว่าน้องจะกินหมดนะครับก็กินนมแม่ไปแล้วกลัวน้องไม่อิ่มก็ต้องเอามาเสริมให้นะครับสักพักใหญ่ก็ถ้าไม่หมดก็ให้แม่ช่วยกินปล่อยแม่เข้ามาจะทำวัคซีนรวมเข็มแรกก็อายุ45 วันนะครับว่าไงลูกว่าไงจะกินนมปะกินนมไหมอิ่มยังอ่ะจะอยากออกมาจะออกลงมาข้างล่างไม่ได้ต้องทำวัคซีนก่อน